นะคะคุณผู้ชมสหรัฐนี่เพิ่งจะผ่านร่างกฎหมายสำคัญ4ฉบับนะคะซึ่งใน4ฉบับเนี่ยก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือด้านการทหารแก่ยูเครนอิสราเอลไต้หวันแล้วก็จะมีเรื่องของการแบน TikTok ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของจีนด้วยนะคะเมื่อวานนี้สภาผู้แทนสหรัฐได้ลงมติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นอนุมัติความช่วยเหลือด้านอาวุธและเศรษฐกิจให้กับยูเครนมูลค่า 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนได้พยายามผลักดันและหว่านล้อมพรรคริพับลิกันมาหลายเดือนภายใต้แรงกดดันจากบรรดาชาติพันธมิตรและเสียงเรียกร้องของผู้นำยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็ออกมาขานรับมตินี้โดยทันทีและก็ได้บอกว่างบช่วยเหลือก้อนนี้จะสามารถช่วยเหลือชาวยูเครนนับหมื่นชีวิตขณะที่นายเดมิทรีเพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินก็ออกมาบอกว่างบจัดซื้ออาวุธให้ยูเครนครั้งนี้จะช่วยสร้างรายได้ครั้งใหญ่ให้สหรัฐและจะยิ่งทำลายยูเครนมากให้พังพินาศยิ่งขึ้นขณะที่นายชักชูเมอร์ประธานวุฒิสภาได้บอกว่าวุฒิสภาจะรีบดำเนินการอนุมัติผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างรวดเร็วในระหว่างการพิจารณาในวันอังคารนี้โดยนายไบเดนก็ออกมาขอบคุณนายไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนที่ตอนแรกลังเลใจไม่ยอมอนุมัตินะคะแต่ว่าในที่สุดก็ยอมผ่านร่างกฎหมายช่วยยูเครนทั้งที่อาจจะโดนสมาชิกริพับลิกันขวาจัดที่ไม่เห็นด้วยกับการอนุมัติร่างกฎหมายฉบับนี้ปลดออกโดยจอห์นสันกล่าวว่าการส่งอาวุธไปช่วยยูเครนดีกว่าการส่งทหารอเมริกันไปช่วยรบร่างกฎหมายฉบับนี้ยังอนุมัติให้รัฐบาลสหรัฐสามารถยึดและขายทรัพย์สินของรัสเซียเพื่อนำไปช่วยยูเครนสร้างประเทศและฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยส่วนร่างกฎหมายฉบับที่2ที่มีมูลค่า 26,000 ล้านดอลลาร์เป็นงบช่วยเหลือด้านการจัดซื้ออาวุธให้อิสราเอลและเป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลก็เปิดเผยว่างบส่วนนี้จะนำไปใช้เสริมความแข็งแกร่งให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า Iron Dome นะคะส่วนร่างกฎหมายฉบับที่3มีมูลค่า 8,100 ล้านดอลลาร์ก็เพื่อจัดหาอาวุธให้กับไต้หวันไว้ใช้ป้องกันตนเองจากจีนและบางส่วนนำไปใช้สนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเรือดำน้ำสำหรับแข่งขันและสกัดอิทธิพลจากจีนและก็ร่างกฎหมายฉบับสุดท้ายก็คือฉบับที่4เป็นการผลักดันการแบนแอป TikTok ของจีนค่ะโดยกดบันให้ ByteDance ต้องขายกิจการ TikTok ในสหรัฐไม่ฉะนั้นจะถูกแบนไปทั่วประเทศค่ะเรื่องแบน TikTok นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะล่าสุดเนี่ยอย่างที่คุณกระบอกรายงานคือสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติเสียงข้างมาก360 ต่อ 58 เสียงในการประชุมวาระพิเศษเมื่อวันเสาร์รับรองกฎหมายที่ใช้ชื่อว่ากฎหมายปกป้องชาวอเมริกันจากแอปพลิเคชันที่ควบคุมโดยศัตรูต่างชาติระบุออกมาอย่างนี้ค่ะว่าบริษัท ByteDance ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนจะต้องยุติการครอบครองกรรมสิทธิ์เหนือ TikTok ภายในระยะเวลา 9 เดือนนับตั้งแต่กฎหมายมีผลบังคับใช้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการกดดันให้ทาง ByteDance ขายธุรกิจให้กับนักลงทุนชาวสหรัฐแล้วก็มีรายงานว่าอาจจะมีการต่อเวลาให้ TikTok อีก 3 เดือนหากว่ากระบวนการซื้อขายยังไม่เสร็จสิ้นมิฉะนั้นแอปพลิเคชันนี้จะไม่สามารถเข้าถึงได้ในสหรัฐอีกต่อไปเนื้อหากฎหมายระบุเหตุผลด้านความมั่นคงว่าจีนสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนในสหรัฐผ่านทาง TikTok แน่นอนค่ะว่า TikTok นั้นมีการออกแถลงการว่าถ้ากฎหมายนี้ผ่านความเห็นชอบของวุฒิสภาและมีผลบังคับใช้จะถือเป็นการปิดกั้นสิทธิและเสรีภาพของประชาชน170 ล้านคนในสหรัฐและเป็นการทำลายธุรกิจราว7 ล้านแห่งซึ่งสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ 24,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่เศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะคะยังไงก็ตามค่ะมีรายงานว่านายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเองก็เตรียมที่จะเดินทางเยือนประเทศจีนในสัปดาห์หน้าเป็นเวลา3 วันในช่วงเวลาวันที่ 24-26 เมษายนโดยเขาจะไปที่เซี่ยงไฮ้และกรุงปักกิ่งนะคะนับเป็นการเยือนจีนครั้งที่2ในรอบไม่กี่เดือนซึ่งเป็นความพยายามของจีนและสหรัฐที่จะมีการติดต่อสื่อสารให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งและมีความเห็นที่ต่างกันในหลายเรื่องไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนประเด็นไต้หวันข้อพิพาททะเลจีนใต้เกาหลีเหนือปัญหาสิทธิมนุษยชนในฮ่องกงและการแข่งขันด้านการค้าและล่าสุดมีประเด็นอิหร่านกับอิสราเอลบลิงเคนนั้นมีกำหนดจะหารือกับนายหวังอี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศจีนแล้วก็คาดว่าจะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแม้ว่ายังไม่ยืนยันประเด็นสำคัญก็อย่างที่บอกก็คงจะคุยเรื่องความขัดแย้งอิหร่านกับอิสราเอลนะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะคุยเรื่องไต้หวันและทะเลจีนใต้ด้วยและการเยือนก็อย่างที่บอกมีขึ้นหลังจากที่สภาผู้แทนสหรัฐเพิ่งจะผ่านร่างกฎหมายเดินหน้าแบน TikTok ของจีนแล้วก็มีการ
ผ่านร่างกฎหมายจัดส่งอาวุธให้ไต้หวันในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากไบเดนเพิ่งประกาศยกเลิกกำแพงภาษีเหล็กและอลูมิเนียมนำเข้าจากจีน3 เท่าเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะในต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ